ดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากินตำมะม่วงน้ำซาวควันเด้อมาตรงเย็นแหละอยากนอนก็เลยตำมะม่วงกินแซ่บๆพี่น้องใส่ตอนแปะมันฝนตกใส่มือมันแซ่บพี่น้องฝนกับตกลิ้นไม่ต้องจีบประเด็นเลยด้วยแซ่บเนาะมักพริกห่ามากกับเพชรเป็นบอกพี่น้องทำแบบบ้านจีบตอนประเด็นมีวิตามินแซ่บหน่อส้มหมูส้มเพชรแล้วพี่น้องก็สิกินบ่เบิดดอกเพชรเจ๊เกลือเพชรเจ๊เกลือเพชรพี่น้องชอบแซ่บครับแซ่บแบบส้ม
น้องกินหมูไม่ดอกเฮ็ดเองทำอยู่ไทยคุณอีกตอนก็ได้กันทำอยู่ไทยแล้วแซ่บเฮ็ดน้องใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวควันเด้อเป็นกำลังใจให้สาวควันเด้อสวัสดี